สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้หมอจะเล่าให้ฟังนะคะว่าถ้าเกิดว่าทานน้ำข้าวค่ะชงกับไข่ขาวจะมีผลดีกับไตหรือเปล่าจะช่วยบำรุงไตของเราหรือเปล่านะคะโดยหมอเพิ่งจะเจอผู้ป่วยรายหนึ่งนะคะเป็นคุณยายที่รักษาด้วยกันมาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะคะคุณยายอายุประมาณสัก60กว่าปีค่ะแล้วก็เป็นไตระยะที่4นะคะซึ่งตรวจรักษาด้วยกันมาเนี่ยค่ะก็ค่าการทำงานของไตก็ทรงๆนะคะไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงก็ค่อนข้างที่จะชะลอไตเสื่อมค่อนข้างจะดีค่ะจนเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วค่ะหมอก็นัดคุณยายมาเช็คเลือดนะคะปรากฏว่ารอบนี้ค่ะค่าการทำงานของไตของคุณยายแย่ลงชัดเจนเลยนะคะอันนี้ก็จะต้องมาสอบถามกันนะคะว่ามีสาเหตุอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ค่าไตของคุณยายแย่ลงนะคะก็ถามเรื่องราวในช่วงสักประมาณ2 เดือนที่ผ่านมาว่าคุณยายมีเจ็บป่วยไม่สบายอะไรหรือเปล่านะคะมีเป็นไข้เป็นหวัดไม่สบายไปซื้อยาทานเองมีไปฉีดยาหรือเปล่านะคะก็สรุปคุณยายก็ตอบว่าไม่มีนะคะแข็งแรงสบายดีทานข้าวได้หรือเปล่านะคะก็ตอบว่าทานข้าวได้นะคะไม่มีคลื่นไส้ไม่มีอาเจียนนะคะแล้วก็ถามว่าคุณยายไปทานพวกมีสมุนไพรบำรุงอาหารเสริมอะไรหรือเปล่าคุณยายก็ตอบว่าไม่มีอีกนะคะทีนี้ก็พอมาถึงตรงนี้หมอก็แล้วไตของคุณยายแย่จากอะไรนะคะโดยทั่วไปถ้าเกิดว่าตรวจคนไข้อะค่ะแล้วก็ตรวจด้วยกันมานานขนาดนี้ค่ะแล้วก็ตัวไตของคนไข้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะต่อให้เป็นไตระยะ4เนี่ยชะลอการเสื่อมของไตมาได้ประมาณเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถ้าลดลงอะค่ะถ้าค่าไตแย่ลงก็จะไม่ได้เร็วขนาดนี้นะคะทีนี้ก็เราจะทำยังไงก็เช็คเพิ่มเติมนะคะสมมติคุณยายเคยตรวจอัลตราซาวด์ไปแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรรอบนี้มีนิ่วไปอุดหรือมีอะไรเกิดขึ้นในตัวไตหรือเปล่านะคะส่งไปดูอัลตราซาวด์ก็ไม่มีอะไรอีกเช่นกันนะคะพอมาถามเพิ่มเติมค่ะสรุปคุณยายก็ตอบว่าไปได้สูตรพิเศษมานะคะจากญาติกันจากเพื่อนกันเนี่ยค่ะบอกว่าให้ทานน้ำข้าวค่ะชงกับไข่ขาวนะคะอันนี้คุณยายที่หมอดูแลค่ะคุณยายชงแค่ไข่ขาวค่ะแค่ใบเดียวต่อวันนะคะแต่ว่าทานสูตรเนี่ยค่ะทานติดต่อกันมาประมาณสัก2 เดือนนะคะก็ในลักษณะนี้ค่ะเวลาค่าการทำงานของไตของคนไข้ที่แย่ลงเนี่ยค่ะบางทีหมออาจจะไม่ได้ตอบได้ชัดเจนนะคะว่าเป็นจากไข่ขาวอย่างเดียวหรือเปล่านะคะโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีหลายอย่างร่วมกันนะคะอย่างเช่นว่าภายใน2 เดือนเนี่ยก็น่าจะมีการที่ไปป่วยไม่สบายการป่วยไม่สบายก็อาจจะทำให้ไตช่วงนั้นแย่ลงไปทานข้าวได้น้อยลงอีกนิดนึงท้องเสียอีกหน่อยนึงหรือว่าไปทานอาหารที่ผิดสัดส่วนอีกนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะไตเขาก็จะค่อยๆแย่ลงนะคะแต่สำหรับคุณยายท่านนี้หมอก็คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นไปได้จากทานโปรตีนมากเกินไปนะคะเพราะว่าคุณยายตัวนิดเดียวคุณยายน่าจะหนักไม่เกิน50กิโลกรัมนะคะคือตัวผอมแล้วก็ตัวไม่สูงนะคะดังนั้นปริมาณโปรตีนของในคนไข้ไตที่เป็นระยะ4ค่ะปริมาณโปรตีนต่อวันเนี่ยจะน้อยอยู่แล้วนะคะเราก็มาดูว่าในน้ำข้าวเนี่ยค่ะผสมกับไข่ขาวจะมีอะไรเป็นส่วนประกอบจะมีอะไรเป็นข้อควรระวังบ้างถ้าถามว่าน้ำข้าวกับไข่ขาวเนี่ยห้ามคนไข้ไตกินเลยหรือเปล่าก็ตอบว่าไม่ใช่นะคะน้ำถ้าเกิดเป็นน้ำสะอาดอันนี้ก็สามารถที่จะดื่มได้อยู่แล้วนะคะข้าวเนี่ยก็ไม่ใช่ของอันตรายอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไข่ขาวก็เป็นโปรตีนคุณภาพดีถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะปรากฏว่าดื่มน้ำข้าวนะคะแล้วก็รวมกับไข่ขาวแล้วปรากฏว่าโปรตีนที่ได้รับอะค่ะไม่ได้มากเกินความจำเป็นต่อร่างกายอันนั้นก็จะไม่ได้เกิดปัญหาอะไรนะคะยิ่งถ้าเกิดว่าทานข้าวได้สัดส่วนนะคะแล้วก็ดื่มน้ำข้าวรวมกับไข่ขาวในปริมาณที่เหมาะสมอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะทำให้ค่าไตไม่ได้แย่ลงได้นะคะอันนี้ก็คือในกรณีที่1ที่ถ้าเกิดว่าสมมติดื่มน้ำข้าวนะคะแต่ว่าไปลดโปรตีนในส่วนอื่นลงอันนี้ก็อาจจะทำให้ค่าไตไม่ได้แย่ลงได้นะคะข้อที่2ก็คือในบางคนนะคะท่านอาจจะเป็นไตเฉียบพลันที่ได้รับการแก้ไขสาเหตุแล้วเช่นสมมติว่าเป็นไตเฉียบพลันจากการที่ท้องเสียหนักๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ท้องเสียหายแล้วนะคะเดี๋ยวไตของท่านก็จะดีขึ้นมาเองปรากฏว่าก็ไปได้สูตรนี้มานะคะแล้วก็ดื่มน้ำข้าวกับไข่ขาวก็อาจจะช่วยเหมือนกับเพิ่มโปรตีนอีกนิดนึงแล้วก็
น้ำข้าวที่ได้ก็คือเหมือนเป็นการดื่มน้ำปกติอย่างนี้นะคะซึ่งที่จริงแล้วไตของท่านกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วค่ะการดื่มน้ำข้าวกับไข่ขาวก็ไม่ได้ทำจะให้ไตของท่านแย่ลงก็ไตก็จะดีขึ้นก็เข้าใจว่าไปดื่มน้ำข้าวกับไข่ขาวนั่นเองก็เลยทำให้ไตดีขึ้นซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะคะข้อที่3ก็คือว่าที่จริงแล้วการแปรผลค่าครีเอตินินกับ GFR เนี่ยค่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานิดๆหน่อยๆนะคะหมอก็สมมุติครีเอตินินครั้งนี้นะคะ 1.3 นะคะแล้วก็พอมาตรวจอีกครั้งหนึ่งพอไปบางท่านนะคะไปดื่มน้ำข้าวกับไข่ขาวแล้วก็พอมาตรวจซ้ำครีเอตินินจาก 1.3 มาเป็น 1.2 ซึ่งที่จริงค่าครีเอตินินแบบนี้ค่ะหมอก็จะถือว่ามันเท่าเดิมนะคะมันไม่เปลี่ยนแปลงแต่คนก็จะเข้าใจว่าอันเนี้ยมันดีขึ้นแล้วซึ่งที่จริงก็คือไม่ใช่นะคะอันนี้ก็คือในมุมที่ว่าบางท่านไปทานแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นอย่างไรก็ตามนะคะอาจจะมีในบางกรณีที่อาจจะเกิดผลเสียได้ซึ่งคนไข้ไตเนี่ยถ้าเกิดเป็นระยะทั่วๆไปนะคะระยะ1ระยะ2ระยะ3ที่เป็นระยะต้นๆค่ะมักจะไม่ค่อยเกิดอันตรายอยู่แล้วนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าน้ำข้าวก็ไม่ได้จะเป็นของที่ไม่ดีนะคะไข่ขาวก็สามารถจะทานได้แล้วก็การที่ทานโปรตีนมากเกินไปนิดนึงน้อยเกินไปหน่อยนึงของคนไข้ไตระยะ1 2 3เนี่ยบางทีก็จะไม่ได้ส่งผลกระทบเท่าไหร่ดังนั้นไตระยะนี้อาจจะไม่ค่อยเกิดเรื่องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไตในระยะท้ายๆนะคะซึ่งบางคนก็จะมีคุณหมอเริ่มคุยใช่ไหมคะว่าจะต้องเริ่มไปคุยเรื่องการจะฟอกเลือดหรือว่าการจะไปล้างไตทางช่องท้องแล้วก็ยิ่งกลัวเข้าไปใหญ่นะคะในการกลัวเข้าไปใหญ่แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นไปลองว่าใช้สูตรนี้นะคะแล้วก็ทานติดต่อกันไปเป็นเรื่อยๆค่ะในไตระยะท้ายๆเนี่ยค่ะหมอจะจำเป็นจะต้องจำกัดโปรตีนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าโปรตีนจะต้องไปย่อยที่ไตนะคะส่วนหนึ่งได้กรดอะมิโนนะคะไปซ่อมแซมร่างกายอีกส่วนหนึ่งจะทิ้งเป็นของเสียคุณยายท่านที่รักษากับหมอนะคะก็คือปกติคุณยายเนี่ยทานข้าวได้อยู่แล้วนะคะดังนั้นอาหารที่คุณยายทานแต่ละมื้ออาหารที่คุณยายทานแต่ละวันเนี่ยค่ะเพียงพออยู่แล้วนะคะแล้วก็คุณยายไปเสริมโปรตีนก็คือเสริมไข่ขาวเพิ่มอีกวันละ1 ฟองค่ะถ้าเกิดทานแค่ไม่นานนะคะวันละ1 ฟองแค่สักไม่กี่วันอย่างเงี้ยหมอก็คิดว่าไม่น่าเป็นอะไรแต่ว่าทานอย่างนี้ทุกวัน2 เดือนผ่านมานะคะปรากฏว่าค่าตัว BUN ขึ้นมาค่ะชัดเจนเลยนะคะดังนั้นสิ่งที่หมอจะขออนุญาตแนะนำว่าถ้าเกิดทานสูตรนี้นะคะสิ่งที่ใช้คำว่าอาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือข้อ1การที่มีโปรตีนนะคะมากเกินไปจะทำให้ค่าของเสียข้างมากขึ้นนะคะอาจจะมีผลทำให้ค่าการทำงานของไตแย่ลงได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านใช้สูตรนี้ก็จะต้องไปคำนวณแล้วก็ลดสัดส่วนของการทานเนื้อสัตว์ลงค่ะข้อที่2ก็คือถ้าเกิดเราใช้น้ำต้มค่ะปริมาณเยอะมากนะคะถ้าไตระยะ1 2 3ส่วนใหญ่ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นไตในระยะท้ายๆที่คุณหมอแนะนำว่าจำเป็นจะต้องจำกัดน้ำแล้วหรือคนไข้ที่เป็นหัวใจและมีการบีบตัวของหัวใจที่ไม่ดีนะคะต้องระวังว่าอาจจะทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายเกินมากขึ้นค่ะอาจจะมีอาการบวมแล้วก็หอบเหนื่อยได้นะคะข้อที่3ก็คือว่าถ้าเกิดทานน้ำข้าวแล้วทานมากเกินไปนะคะอาจจะมีผลทำให้มีเกลือแร่ต่ำได้ค่ะข้อต่อไปที่ต้องระวังก็คือพลังงานนะคะอาจจะไม่เพียงพอสมมติว่าถ้าเกิดทานพลังงานเพียงพอแล้วก็เติมอันนี้มากขึ้นไปนะคะอันนี้ก็ต้องไประวังแค่เรื่องของโปรตีนที่จะเยอะมากขึ้นหรือน้ำที่จะเยอะมากขึ้นแต่พลังงานก็จะไม่เกี่ยวแต่ท่านใดที่ไปลดพลังงานส่วนอื่นแล้วหวังว่าการทานแบบนี้ค่ะจะช่วยบำรุงไตอันนี้ก็ต้องระวังว่าพลังงานอาจจะไม่เพียงพอซึ่งถ้าพลังงานไม่เพียงพอนะคะไตก็จะแย่ลงอยู่ดีค่ะสุดท้ายก็คือในสูตรนะคะจะเป็นการทานไข่ขาวที่เป็นไข่ขาวดิบด้วยนะคะอันนี้แนะนำว่าจะต้องระวังเป็นอย่างยิ่งในผู้ป่วยไตบางกลุ่มที่คุณหมอให้ยากดภูมิด้วยนะคะเช่นผู้ป่วยไตที่เป็นไตอักเสบบางรายนะคะรวมทั้งผู้ป่วยปลูกถ่ายไตค่ะบางท่านพอไปเจอข้อมูลนี้นะคะก็หวังว่าตัวเองจะมีไตที่ดีขึ้นนะคะไปทานไข่ขาวดิบค่ะต้องระวังนะคะว่าถ้าเกิดติดเชื้อขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะแย่ลงได้ค่ะก็ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะคะว่าสำหรับไข่ขาวทานกับน้ำข้าวหมอห้ามทานไหมก็ตอบอีกทีนึงว่าไม่ได้ห้ามทานนะคะสามารถที่จะทานได้แต่ว่าถ้าเกิดจะทานก็มีข้อที่ควรรู้ข้อที่ควรจะต้องระวังอย่างที่หมอเล่าให้ฟังไปค่ะแล้ววันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่า channel นี้มีประโยชน์ค่ะ
สามารถไปติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ